จอไฟกลางไทม์สแควร์ที่นิวยอร์กอีกไม่กี่วันจะมีหน้าคนไทย100 คนขึ้นไปยืนอยู่บนนั้น หน้าลุงหน้าป้าหน้าเด็กถือกระดาษเขียนข้อความเชียร์เด็กผู้ดีคนหนึ่งกลางสี่แยกที่ค่าโฆษณาแพงติดอันดับโลกคนที่ควักตังค์ให้คือเครือ CP ส่วนเด็กที่ถูกเชียร์ก็คือน้องเนเน่รอยัลที่จะขึ้นเวทีจริงในวันที่ 25 สิงหาคมหรือตามเวลาไทยเราก็คือเช้าวันพุธที่ 26 สิงหาคมแต่ตรงนี้แหละฮะที่ผมอยากให้ฟังดีๆเพราะคนไทย100 คนที่ได้ขึ้นจอกลางนิวยอร์กเนี่ยไม่มีสักคนเดียวที่กดโหวตให้น้องได้ฮะแล้วขึ้นไปทำไมใจเย็นๆฮะเดี๋ยวผมคลี่ให้ดูทีละชั้นเพราะเบื้องหลังป้ายใบนี้มันมีของมากกว่าที่ตาเห็นเยอะเริ่มจากตัวกิจกรรมก่อนทั้งฝั่งของตัว CP เปิดแคมเปญชื่อ #CheerNene with CP ชวนคนไทยถ่ายรูปตัวเองถือป้ายให้กำลังใจโพสต์ลงโซเชียลแบบตั้งสาธารณะแล้วแคปหน้าจอมาคอมเมนต์ใต้โพสต์กิจกรรมปิดรับตอนเที่ยงคืนของวันที่ 16 สิงหาคมแล้วคัดออกมา100 คนเอาภาพกับข้อความไปขึ้นจอยักษ์กลางไทม์สแควร์สื่อ Space Bar รายงานเมื่อวันที่ 17 สิงหาคมว่า CP วางกรอบเรื่องนี้ไว้ว่าเป็นการรวมพลังคนไทยให้กลายเป็นหนึ่งในโมเมนต์สำคัญบนเส้นทางของเด็กสาวที่กำลังก้าวขึ้นเวทีระดับโลกส่วนเพจดังอย่างจ่าพิชิตก็แชร์ต่อในโทนชื่นชมทีนี้มาถึงเรื่องที่คนอยากรู้ที่สุดป้ายมันแพงแค่ไหนต้นเรื่องที่แชร์กันบอกว่าหลักแสนผมไปไล่เรทของนายหน้าขายจอที่ไทม์สแควร์มาให้ปรากฏว่ามันมีตั้งแต่ถูกจนแพงหูฉี่ถ้าเอาแบบสปอต15 วินาทีไปเวียนแทรกในลูปรวมกับเจ้าอื่นเริ่มต้นราว$300ต่อวันตีเป็นเงินไทยที่เรทวันนี้ประมาณ33 บาทต่อดอลลาร์ก็ตกหลักหมื่นต้นๆต่อวันเล่นวนให้ประมาณ400 รอบแต่ถ้าอยากได้จอใหญ่มีชื่ออย่างจอ NASDAQ Tower เมาส์1 วันเริ่มที่ 17,500 ตีเป็นเงินไทยเกือบ 600,000 บาทจอข้างๆบางตัวขึ้นไปถึง 27,000 ต่อวันหรือราว 900,000 บาทและถ้าจะเหมาทั้งบอร์ดแบบดับไฟเจ้าอื่นให้เหลือแบรนด์เดียวอันนั้นวิ่งไปตั้งแต่5 ล้านบาทยันหลัก30 ล้านบาทโอ้โหตัวเลขนี้เห็นภาพเลยใช่ไหมฮะคุณผู้ชมพูดง่ายๆก็คือคำว่าหลักแสนที่ส่งกันมาเนี่ยมันไม่ได้เวอร์เลยมันคือของจริงในย่านราคาระดับกลางๆของที่นั่นจ่ายวันเดียวเท่ากับค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพ LA ของครอบครัวน้องเนเน่ทั้งบ้านหลายรอบและ CP ไม่ได้เปิดตัวเลขงบว่าจ่ายเท่าไหร่อันนี้เป็นการกางเรทตลาดให้ฟังเฉยๆนะฮะทีนี้มาถึงชั้นที่สนุกที่สุดคือเรื่องคำพูดคำที่ใช้ในกิจกรรมนี้คือจะเป็นตัวแทนพาพลังใจของคนไทยขึ้นจอกับประโยคที่ว่าความฝันของเด็กไทยสำคัญกว่าเงินทองคุณผู้ชมลองสังเกตนะครับไม่มีคำว่าสปอนเซอร์ไม่มีคำว่าผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการไม่มีการบอกว่าซื้อสิทธิ์อะไรมาสักบรรทัดคำว่าตัวแทนมันเปลี่ยนตำแหน่งคนพูดทั้งดุ้นเลยฮะจากคนที่จ่ายเงินซื้อพื้นที่กลายเป็นคนที่ถือของฝากไปให้แทนคนทั้งประเทศเหมือนคนในหมู่บ้านจะไปงานบุญที่จังหวัดอื่นแล้วมีคนขับรถกระบะมาบอกว่าเดี๋ยวผมขนของไปให้เองทุกคนก็จำหน้าคนขับกระบะได้หมดทั้งที่ของในกระบะเป็นของชาวบ้านแล้ววิชานี้ก็ไม่ใช่ของใหม่ในตำราการตลาดโลกนะฮะวิชาการสายแบรนด์ประเทศเขาชี้ตรงกันว่าบริษัทใหญ่มักทำตัวเป็นทูตของชาติบนเวทีโลกแล้วชื่อชาติกับชื่อแบรนด์มันจะเกาะกันไปมาประเทศดูดีแบรนด์ก็ดูดีแบรนด์ไปยืนที่ดังๆประเทศก็รู้สึกว่าตัวเองไปด้วยเขาเรียกกันว่าการตลาดสายความภูมิใจของชาติซึ่งของแบบนี้ราคาถูกกว่าโฆษณาขายของตรงๆเยอะเพราะคนดูไม่ได้ตั้งการ์ดว่ากำลังโดนขายคนดูตั้งใจฟังเพราะกำลังลุ้นเด็กไทยคนหนึ่งอยู่และ CP ก็ไม่ได้ลงมาเจ้าเดียวนะฮะกับ Plan B Media เจ้าของธุรกิจป้ายโฆษณาบ้านเราที่มีชื่อจอชื่อ True Times Square อยู่ที่นั่นด้วยพอเห็นชื่อพร้อมกัน3เจ้าปุ๊บภาพมันชัดขึ้นทันทีว่ากระแสน้องเนนี่กลายเป็นสนามที่ทุนใหญ่บ้านเราลงมายืนกันหลายรายไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งใจดีอยู่คนเดียวเอาละกลับเข้าเรื่องหลักทีนี้มาที่เลข100 คนทำไมต้อง100ทำไมไม่ขึ้นรูปน้องรูปเดียวให้จบไปมันมีเหตุผลของมันครับถ้าขึ้นรูปน้องรูปเดียวคนไทยที่บ้านก็แค่กดไลค์แล้วเลื่อนผ่านแต่พอบอกว่าคัด100 คนที่ส่งรูปเข้าไปทุกคนจะกลายเป็นคนลุ้นกลายเป็นคนที่มีเอี่ยวในเรื่องนี้ใครได้ขึ้นจอก็แคปไปอวดลูกอวดหลานใครไม่ได้ขึ้นก็ยังรู้สึกว่าเคยส่งไปเท่ากับซื้อจอ1 ใบแต่ได้คนช่วยกระจายข่าวเป็นหมื่นเป็นแสนคนฟรีๆคุณผู้ชมเห็นชั้นเชิงตรงนี้ไหมฮะมันคือการเปลี่ยนคนดูให้กลายเป็นคนถือธงทั้งที่คนถือธงกลุ่มนี้ไม่มีสิทธิ์ลงคะแนนสักเสียงเดียวเพราะระบบโหวตของรายการเขาล็อกไว้เฉพาะคนที่อยู่ในอเมริกากับเปอร์โตริโกเท่านั้นอยู่เมืองไทยกดยังไงก็ไม่เข้าอันนี้เราคุยกันไปรอบก่อนแล้วป้ายที่ Times Square มันช่วยเรื่องโหวตได้จริงไหมอันนี้ผมขอตอบตรงๆแบบไม่อ้อมป้ายมันทลายกำแพงกั้นสัญญาณไม่ได้หรอกครับระบบเขาเช็คที่ตำแหน่งเครื่องกับบัญชีผู้ใช้ป้ายจะสว่างแค่ไหนก็ไม่ได้ไปปลดล็อกปุ่มโหวตให้ใคร
แต่ที่มันทำได้และทำได้ดีมาก คือมันไปยืนอยู่ในที่ที่คนมีสิทธิ์โหวตเดินผ่านนี่คือหัวใจไทม์สแควร์เป็นจุดที่คนเดินผ่านหลักแสนคนต่อวันทั้งคนอเมริกันเองทั้งคนไทยที่ไปทำงานไปเที่ยวทั้งนักท่องเที่ยวชาติอื่นพอเห็นจอปุ๊บถ่ายรูปลงโซเชียลเพื่อนคนอเมริกันเห็นเกิดคำถามว่าเด็กคนนี้ใครวะเสร็จปุ๊บก็ไปเสิร์ชต่อเจอคลิปที่ยอดวิวมันสูงลิบอยู่แล้วจบที่หน้าโหวตพูดง่ายๆนะฮะป้ายใบนี้ไม่ใช่กุญแจแต่มันคือใบปลิวยักษ์ที่แจกอยู่ในบ้านของคนที่มีกุญแจและมันทำงานคู่กับของที่ชุมชนไทยเขาลงมือทำไปก่อนแล้วทั้งป้ายสอนวิธีโหวตในไททาวน์ LA ทั้งป้ายกลางตลาดวัดไทยที่นอร์ทฮอลลีวูดป้ายพวกนั้นคือคู่มือสำหรับคนที่ตั้งใจจะโหวตอยู่แล้วส่วนจอกลางนิวยอร์กคือของที่ยิงใส่คนที่ยังไม่รู้จักน้องเลยด้วยซ้ำนับดูแล้วก็คืองานมันแบ่งกันชัดเจนอยู่ในตัวฝั่งอเมริกาทำหน้าที่ล่าคะแนนฝั่งไทยทำหน้าที่ปั้นกระแสให้ก้อนมันใหญ่จนสื่ออเมริกันหยิบไปเล่นต่อแล้วทำไมเรื่องฐานคะแนนถึงกลายเป็นห่วงใหญ่ตั้งแต่แรกผมสรุปรวบให้สั้นๆน้องเนเน่ชื่อจริงรัตติการอำลอยอายุ16เด็กภูเก็ตเล่นกีตาร์เองตั้งแต่เด็กเล่นเปิดหมวกอยู่ตลาดนัดนาคากับวงของน้องคือคนที่ตัวจริงเสียงจริงมาจากตลาดนัดไม่ได้มาจากชาติใหญ่ไม่มีแฟนคลับอเมริกันสะสมมาก่อนพอไปเจอสนามที่ตัดสินด้วยปุ่มโหวตของคนอเมริกันมันก็เหมือนคนขายของอร่อยที่สุดในตลาดแต่ไปเปิดร้านในเมืองที่ไม่มีใครรู้จักหน้าของอร่อยเท่าเดิมแต่คนเดินเข้าร้านน้อยกว่าเจ้าที่เขาอยู่มาก่อนคนไทยที่ตามเรื่องนี้ถึงกังวลกันตั้งแต่วันแรกและ CP ก็หยิบความกังวลก้อนนี้แหละมาเป็นจุดตั้งต้นของกิจกรรมทีนี้มาถึงชั้นสุดท้ายเรื่องผลทางใจป้ายใบนี้มีผลกับตัวน้องเองยังไงผมมองอย่างนี้นะเด็ก16ที่กำลังจะขึ้นเวทีโชว์สดครั้งแรกในชีวิตในฮอลล์ต่างประเทศต่อหน้ากรรมการที่เห็นหน้าในทีวีมาตั้งแต่เด็กความกดดันมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแต่พอรู้ว่ามีหน้าคนไทย100 คนไปขึ้นจอรออยู่กลางนิวยอร์กมันเปลี่ยนคำถามในหัวจากจะมีใครเชียร์เราไหมเป็นมีคนเชียร์อยู่แล้วไปทำให้เต็มที่ก็พอ2 คำถามนี้ทำให้ขาสั่นไม่เท่ากันนะฮะคุณผู้ชมส่วนผลกับคนดูต่างชาติอันนี้มีตำราจับได้เลยข้อแรกคือเรื่องเชียร์มวยรองมีงานวิจัยของแวนเดลโลกับคณะตีพิมพ์ปี 2007 เขาทดลองแล้วพบว่าพอคนเชื่อว่าฝ่ายไหนเป็นมวยรองคนจะมองว่าฝ่ายนั้นทุ่มเทมากกว่าแล้วความรู้สึกว่าทุ่มเทนี่แหละที่ทำให้ชอบไม่ใช่ตัวฝีมือล้วนๆเรื่องเด็กเปิดหมวกจากเกาะเล็กๆในเอเชียบินข้ามโลกไปยืนคนเดียวมันเข้าล็อกอันนี้เต็มๆข้อ 2 คือเรื่องรัศมีความประทับใจอันนี้เก่ากว่าอีกนักจิตวิทยาชื่อทอนไดค์เขียนไว้ตั้งแต่ปีคศ1920ว่าเวลาคนประทับใจใครสักด้านมันจะลามไปเหมาว่าด้านอื่นดีตามไปด้วยทั้งที่ยังไม่ได้ดูแปลว่าพอคนอเมริกันเห็นหน้าน้องบนจอที่ไทม์สแควร์ปุ๊บสมองมันจะจัดชั้นให้เองว่าอ๋อคนนี้ต้องดังจริงถึงได้ขึ้นจอตรงนี้ทั้งที่ความจริงคือมีคนจ่ายตังค์ให้ขึ้นแล้วรัศมีอันนี้มันสะท้อนกลับมาที่คนจ่ายด้วยพอคนไทยเห็นแบรนด์อยู่ข้างเด็กที่ทุกคนกำลังเอาใจช่วยความรู้สึกดีต่อเด็กมันไหลไปเคลือบชื่อแบรนด์โดยที่ไม่ต้องขายอะไรสักชิ้นอันนี้ไม่ได้จะบอกว่าใครไม่จริงใจนะฮะผมเชื่อว่าความอยากเห็นเด็กใครไปไกลมันจริงของมันแต่ในทางการตลาดมันเป็นดีลที่คุ้มมากทั้ง2 ฝ่ายและคนไทยก็ได้ประโยชน์ไปด้วยจริงๆก่อนจะไปกันมีเรื่องที่ต้องบอกไว้ให้ตรงจนถึงตอนนี้ยังไม่มีการเปิดชื่อว่าเป็นจอตัวไหนและภาพ100 คนก็ยังไม่ได้ขึ้นจริงกิจกรรมเพิ่งปิดรับส่วนคืนวันที่น้องต้องขึ้นเวทีคือคืนวันอังคารที่25ตามเวลาอเมริกาซึ่งตรงกับเช้าวันพุธบ้านเราแล้วหน้าต่างโหวตจะปิดตอน 6 โมงเย็นเวลาไทยของวันเดียวกันสิ่งที่ผมอยากชวนคิดคือแบบนี้ครับจอที่ไทม์สแควร์วัดผลได้ง่ายมากถ้าคืนนั้นน้องเนเน่ติด3 อันดับแรกของกลุ่มแปลว่าเสียงที่ตะโกนจากฝั่งบ้านเรามันเดินทางไปถึงนิ้วโป้งของคนที่กดได้จริงแต่ถ้าไม่ติดเราก็จะได้รู้กันตรงๆว่ากระแสในประเทศกับคะแนนในต่างประเทศมันเป็นคนละสกุลเงินที่แลกกันไม่ได้อีกไม่กี่วันเรารู้คำตอบพร้อมกัน